วัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฟินิกซ์แอดเวนเจอร์นะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านมานั่งรถไฟนะครับที่เดอะฟินิกซ์แอดเวนเจอร์พาร์คนะครับที่แม่ริมนะครับนี่ครับครับตอนนี้เราก็จอดที่สถานีแล้วนะครับนี่ครับนี่ครับฟินิกซ์แอดเวนเจอร์พาร์คนะครับที่แม่ริมนะครับด้านนี้นะครับก็เป็นสถานีพบรักนะครับก็ตรงด้านนี้เป็นสถานีด้านในนะครับของ Phoenix Adventure Park นะครับตรงนี้จะเป็นร้านอาหารแล้วก็โซนร้านกาแฟนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับในส่วนของโซนร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับมีบ่อน้ำนะครับสำหรับให้อาหารปลานะครับก็กว้างขวางดีนะครับตรงด้านนู้นนะครับก็จะมีฟาร์มแกะนะครับแล้วก็ฟาร์มกระต่ายด้วยนะครับนี่ครับกว้างขวางดีครับผมที่นี่นะครับแล้วก็ดูร่มรื่นด้วยครับส่วนด้านนู้นนะครับก็จะเป็นแนวทิวภูเขานะครับนี่ครับดูสงบร่มรื่นดีมากเลยนะครับที่นี่ส่วนค่ารถไฟนะครับสำหรับการนั่งนะครับก็ผู้ใหญ่90แล้วก็เด็ก60บาทนะครับที่ฟินิกซ์ตอนนี้เขามีโปรนะครับว่าท่านใดที่เกิดวันนี้นะครับก็นั่งฟรีนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับก็นั่งฟรีตลอดเลยนะครับส่วนกาแฟนะครับผมชิมแล้วนะครับก็โอ้โหรสชาติใช้ได้เลยครับเข้มข้นดีมากครับถือว่ารสชาติดีเลยครับกาแฟที่นี่นะครับส่วนอาหารนี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับนี่ครับบรรยากาศบริเวณรอบๆของฟินิกซ์แอดเวนเจอร์พาร์คนะครับคุ้มค่าครับคุ้มค่ามากๆเลยอยากให้พี่ๆมาลองเที่ยวกันนะครับที่นี่ครับมาลองนั่งรถไฟดูครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับรถไฟออกแล้วนะครับผมนี่ครับระวังโทรศัพท์ตก